วัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่3ที่ผมได้ลงมือทำเทเลอร์แคมเปอร์นะครับนะฮะนี้ก็ขึ้นมาถึงได้ขนาดนี้นะครับได้ขนาดนี้นะครับทำฐานเสร็จแล้วนะครับขึ้นแหนบขึ้นอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงเราจะขึ้นโครงเหล็กแบบนี้เลยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับวันนี้ว่าเราจะได้ทำไปอีกถึงขนาดไหนนะครับวันที่3ครับครับผมอยากให้งานมันออกมาดีนะครับวันนี้ผมลงทุนไปซื้อเครื่องตัวนี้มานะฮะแต่จริงๆแล้วเครื่องมือดีแค่ไหนนะครับเชื่อผมถ้าเราไม่รอบคอบนะครับก็จะผิดพลาดเหมือนผมนะครับประตูสั้นไปนะทำมาตั้งนานต้องทำใหม่
หันมาฝั่งนี้มึงก็รู้ตอนนี้มีแรงขาอ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมก็คงได้แค่นี้ครับ ขึ้นโครงเสร็จประตูหลังนะฮะนี้ผมก็เย็นอีกแล้ว1 วันครับยังไงคอยตามชมแล้วว่าผลงานออกมาเป็นยังไงนะครับคาดหวังในสิ่งที่คาดหวังว่าน่าจะดีก็ยังไม่รู้เลยว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับงั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงติดตามชมตอนต่อไปครับผม